เดี๋ยวจัดให้เลยนะ baby รับรองเธอไม่ต้องกลัวว่าไม่เด็กจะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บ baby ฉันรับประกันเลย baby ได้ลองเธอต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหมคำว่าวันดีวิทยาค่ะวันดีก็คือชื่อตัวละครคุณหมอวันดีในเรื่องตัวซีรีส์เนี่ยค่ะมันเล่าเรื่องวันดีๆของเราทุกคนเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้แต่มันต้องเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าวิทยาในที่นี้เนี่ยการที่เราจะเรียนรู้ว่าวันไหนเป็นวันที่ดีวันที่มีความสุขของเราเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นไปด้วยมันก็เลยเป็นวันดีวิทยาคือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบซีรีส์แบบน่ารักใสๆหน่อยด้วยชื่อนิยายมันแบบมาวันดีวิทยาใช่ไหมครับผมก็คิดว่าซีรีส์มันก็คงแบบน่ารักมั้งเป็นนักมวยเป็นหมออะไรเงี้ยแต่ผมยังไม่เคยอ่านนวนิยายว่าด้วยแบบเนื้อเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงครับแต่ว่าพอได้ไปถ่ายไพลอตวันนั้นผมก็ได้รู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่ซีรีส์วัยใสอีกต่อไปนะครับก็มูดโทนเรื่องนี้ก็เป็นรอมคอมค่ะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าตัวละครทั้งยอยักษ์วันดีเนี่ยค่ะคือที่เราอยากนำเสนอเนี่ยแน่นอนว่าหมอก็เป็นอาชีพที่ดูซีเรียสใช่ไหมคะแล้วก็นักมวยก็ดูแบบแข็งแรงซีเรียสเหมือนกันแต่เราอยากจะเล่าแง่มุมที่เป็นผ่อนคลายน่ารักออกแนวการ์ตูนหน่อยและด้วยความอินเกรดด้วยรู้สึกว่าเอาเขาสองคนมาแมทช์กันในซีรีส์ที่เป็นรอมคอมเนี่ยมันก็เป็นคอมบิเนชันที่ออกมาดีและน่าสนใจมากๆเรื่องนี้รับบทเป็นคุณหมอวันดีครับเป็นนายแพทย์ออโธพิดิกหรือว่าเป็นนายแพทย์ด้านกระดูกและก็ข้อครับวันดีเป็นหมอที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนค่อนข้างเป๊ะแต่ว่าในความเป๊ะเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนแบบเปิ่นแล้วก็โกะในเวลาเดียวกันเหมือนกันครับผมว่ามันเป็นตัวละครที่มีความหลากมิติในตัวเองแล้วก็พลิกค่อนข้างไวหมายถึงว่าบทจะเก่งก็เก่งบทจะเปิ่นก็เปิ่นบทจะเซ็กซี่ก็เซ็กซี่อย่างเงี้ยครับแล้วก็บทหรือว่าบทที่จะแบบเป็นคนจริงจังตั้งใจตลกคือเป็นหมอที่ครบรสมากๆอย่างเงี้ยความยากคือเราบางทีเราต้องแบบว่าชิฟตัวเองให้ทันคุณหมอว่าตอนนั้นเราเป็นมูดยังไงอยู่อย่างเงี้ยครับคุณอินถ่ายทอดหมอวันดีได้ออกมาดีมากนะครับผมมองว่ามันก็เป็นหมอวันดีที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไข่ในหินอ่ะเป็นแบบทำทุกอย่างอยู่ตรงตามกฎระเบียบตลอดเวลาแต่พอคุณอินเล่นออกมาแล้วก็ด้วยคอนฟลิกต์ที่หมอวันดีเจอสิ่งที่คุณหมอวันดีอยากจะเปลี่ยนไปอยากจะเป็นแบบนิววันดีมันก็เลยกลายเป็นแบบมันมีความขบถเล็กๆในตัวหมอวันดีที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีความน่ารักมีความน่าค้นหามากขึ้นครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เวลาอินเล่นละครหรือว่าซีรีส์มาอินจะได้บทที่ค่อนข้างไกลตัวมากๆอย่างเช่นนักเลงหรือว่าแบบว่าสู้ชีวิตสุดๆอย่างเงี้ยครับพอรู้ว่าโอเคตอนที่เรามาอยู่ GMMTV เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นหมอเนี่ยแอบดีใจนิดนึงว่าสบายแล้วกู คือได้อยู่ในโรงพยาบาลละได้อยู่ในห้องแอร์แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแต่ว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่าจะมีคำศัพท์เฉพาะของหมอที่เราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยอย่างเงี้ยครับพี่ก๊อฟเองเนี่ยแกก็ให้คุณหมอจริงๆมาคอยประกบหน้าเซตแล้วก็แบบว่าคอยสอนคำศัพท์ผมหรือว่าวิธีการผ่าตัดต่างๆที่ผมต้องทำเนี่ยก็พยายามทำให้มันถูกต้องที่สุดเนี่ยครับอินสาลินพอมาถึงหน้างานพอมาทำงานพอแอคชั่นปุ๊บเฮ้ยอะไรก็ได้ทำอะไรได้หมดเลยบอกอะไรปรับอะไรเปลี่ยนอะไรอะไรเงี้ยง่ายมากแล้วก็พร้อมที่จะแบบทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าการทำงานกับอินมันจะยากหรือเปล่านะมันจะเป็นยังไงนะปัญหาจะมีหรือเปล่าแต่พอได้มาเปิดกล้องถ่ายทำกันจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าพออยู่หน้าเซตหน้ากล้องหน้าการทำงานแล้วเนี่ยสาลินก็แบบพร้อมที่จะแบบว่าเป็นตัวละครให้ได้ตลอดเวลาคืนนี้กูจะแซ่บกูจะไม่เป็นไอ้จืดนั่นอีกต่อไปอ่ะมึงเก็ตป่ะแล้วตอนเต้นถนัดไหมครับเพื่อนไม่ค่อยนะครับหรือว่าในรุ่นพิกัดมิดเดิลเวทนะครับระหว่างมุมแดงลงยานามหน้ายกไร้พ่ายยอยักษ์พระเด็จเป็นครับ
รื่องนี้ผมรับบทเป็นยอยักษ์เผด็จศึกครับก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นกวนๆเป็นคนสนุกครับจะใช้ความรู้สึกนำเหตุผลมากกว่าครับก็จริงๆแล้วตัวยอยักษ์ก็จะเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมีแฟนคลับเวลาไปชกหรือว่าไปที่ไหนก็จะมีคนรู้จักแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าแฟนดอมสาวๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับคาแรคเตอร์ของยอยักษ์ก็ต้องบอกว่าแตกต่างกับวันดีอย่างสุดขั้วครับผมคนละด้านเลยซ้ายกับขวาคาแรคเตอร์ของยอยักษ์จะเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ด้วยความที่เป็นนักมวยก็จะมีคาแรคเตอร์ของความห่ามความดิบอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่คนที่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ครับก็คือทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับวันดีครับ ผมว่ายากสุดคือการเมนเทนร่างกายแล้วก็เมนเทนหุ่นมากกว่าครับเพราะด้วยการเป็นนักมวยมันต้องมีความลีนในระดับหนึ่งและด้วยตัวยอยักษ์ก็ค่อนข้างชกอยู่ตลอดเวลาก็จะมีซีนให้เรามีไฟท์ชกตั้งแต่แบบต้นเรื่องกลางเรื่องท้ายเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือ energy ยอยักษ์ด้วยความที่ยอยักษ์จะเป็นเด็กอายุเด็กกว่าผมพอสมควรเลยอะไรเงี้ยครับก็จะมี energy ที่จะต้องใช้ energy ที่มากกว่ามีความขี้เล่นมีความกวนๆเราต้องพยายามรักษา energy นี้ไว้ให้ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วพี่เกรซตัวจริงเรียบร้อยมากคนจะดูไม่ค่อยออกใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยเอาเตอร์ของพี่เกรซที่เขาดูเป็นเหมือนกับนักกีฬาหรือว่าหุ่นดีอย่างเงี้ยมันก็มีความแบบเหมาะกับความเป็นนักมวยของเขาอยู่แล้วแล้วพอเขาสวมบทเป็นนักมวยแล้วก็เขาชกมวยค่อนข้างเก่งอยู่แล้วด้วยตัวจริงอย่างเงี้ยก็ผมว่าตัวละครที่พี่เกรซเล่าออกมาอย่างตัวยอยักษ์คือเนียนมากเราเคยเห็นเขาชกมวยเราเคยเห็นเขาเล่นมาหลายบทบาทมากๆแต่ยอยักษ์มันไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะฮะมันมีความเป็นเด็กน้อยอยู่ในนั้นซึ่งเกรซพลนะฮะที่เราเห็นคือเขาดูสึกมันแบบแมนๆตัวใหญ่ๆแต่พอมาเจอแล้วเกรซพลมีความตัวเล็กตัวน้อยมีความเป็นเด็กที่ซ่อนอยู่ในคาแรคเตอร์ที่แบบตัวใหญ่ของเขาเรารู้สึกว่านี่แหละตัวละครยอยักษ์ที่เรามองหารู้สึกว่าพอเจอเกรซพลแล้วแบบนี่แหละใช่เลยสบายมากครับบอกเลยว่าอีก10ยกก็วันอื่นแล้วกันเนาะ พี่เต๋อเราก็รู้จักกันมา8 ปีแล้วนะพี่ดีว่าดีชอบพี่เต๋อนะครับ เรื่องย่อของวันดีวิทยาเริ่มต้นจากคุณหมอวันดีครับต้องบอกว่าโดนหักอกมาจากพี่หมอเต๋อที่เราชอบมามากกว่า8 ปีครับผมพี่ไม่ได้ชอบดีแบบนั้นนะดีจืดเกินไปสำหรับพี่อะจืดเกินไปสำหรับพี่กันไปสำหรับพี่จืดเกินไปสำหรับพี่จืดเกินไปสำหรับพี่แล้วพอหักอกเนี่ยก็เลยคิดว่าโอเคเราก็จะไม่ใช่หมอที่เรียบร้อยอีกต่อไปละก็เลยออกไปซาบซ่าครับแล้วก็ไปเจอกับนักมวยสุดแซ่บยอยักษ์คืนนี้กูจะแซ่บกูจะไม่เป็นไอ้จืดนั่นอีกต่อไปตามมาเพื่อจ่ายตังค์ให้ด้วยไปรอข้างนอกนะเรื่องราวต่างๆก็ทำให้เราเกิดวันไนท์สแตนขึ้นแต่พอวันไนท์สแตนเสร็จเป็นยังไงค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไม่จบมันพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับเรา2 คนมาเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตกันปะแล้วกติกาของเราคืออะไรง่ายๆเลยคือเรา2 คนจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันเวลาเข้าด้วยกันแล้วสนุกจริงๆมันคือลิ้นกับฟันนิดนึงเนาะใช่เลยแหละไม่ใช่นิดคือมันเหมือนแบบคน2 ขั้วมาเจอกันแล้วมันเจอกันตรงกลางมันก็จะมีแบบบางทีก็ต่อกันติดบ้างบางทีก็ต่อไม่ติดบางทีก็ตีกันไปตีกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็เลยเกิดความแบบทั้งคอมเมดี้ด้วยมีความแบบทะเลาะกันด้วยดราม่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างคือมันแบบผสมปนเปกันไปหมดเลยเวลา2 คนนี้อยู่ด้วยกันด้วยความโชคดีนะฮะว่าทั้ง2 คนเนี่ยเขารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วนะฮะแต่ถึงว่าเขาจะไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็ตามแต่ว่าด้วยความสนิทสนมของเขา2 คนมันก็ทำให้พออยู่ในกองพออยู่ในซีนเนี่ยพอมีความตัวละครสนิทกันอยู่แล้วประกอบกับทั้ง2 คนมีประสบการณ์การแสดงที่มากมายมาทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะแล้วพอมาเจอกันปุ๊บคนสนิทกันคนที่การแสดงเก่งอยู่แล้วทั้งคู่เราไม่มีการที่ต้องแบบไม่มีการปรับขึ้นมีแต่การปรับลงมีแต่การปรับจูนให้ทั้ง2 คนแบบว่ามันเจอกันแล้วมันรู้สึกว่าเคมีมันคอมบิเนชันที่เข้าขากันที่สุดเรารู้จักกันมาก็น่าจะค่อนข้างนานครับนานมาก1 ทศวรรษ10 ปีแล้วแหละเนาะงานแรกที่เจอนะพวกงานฟุตบอลประเพณีปะถ
จุฬาธรรมศาสตร์ ใช่จุฬาธรรมศาสตร์ 10 ปีผ่านไป อือฮึ ก็มาเจอกันที่ JMTV นะครับ ใช่ รู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งคือเหมือนได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าสองคือวัยใกล้ๆกัน อือฮึ สามคือต่างคนก็ต่างเหมือนกับมีโอกาสได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำงานวงการมาแล้ว ประมาณนึงเลยแหละ ก็เลยรู้สึกว่าได้ความสบายใจที่จะทำงานกับพี่เกรซอย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกสบายใจเหมือนกัน เพราะว่าพอมันเป็นน้องที่เราเคยเจอเคยรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว ความเคอะเขินหรือว่าความกล้าที่จะทำงานด้วย ผมรู้สึกว่ามันมีมากกว่าคนอื่นๆ หรือคนใหม่ๆที่เราจะต้องไปเจออะไรเงี้ยครับพอรู้ว่าเป็นอินแบบดีว่ะได้เล่นกับอินดีผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมน่าจะเข้ากับน้องได้ดีด้วย เรารู้สึกว่าเล่นง่ายมาก เล่นง่าย เพราะว่าเราสนิทกัน ใช่ ถ้าเราไม่สนิทกันอ่ะ บางทีอันนั้นมันอาจจะเล่นไม่ได้ใช่ อันนี้ผมจำได้เลยว่าผมเล่นเลิฟซีนกับคุณอ่ะตั้งแต่ไพลอตกับตอนที่ถ่ายจริง เราก็เทคเดียว เทคเดียว ทำ คือเราก็เทคเดียวผ่าน ซีละเทค ใช่ ใช่ เราแซ่บจริงๆใช่ปะนั่นดิ คนอย่างเราจะจืดได้ยังไงวะ Baby เดี๋ยวจัดให้เลย